แล้วนี่น่าจะ3 ปีฝ่าๆเปล่าวะ ก็ดี กี่ปีแล้ววะนี่จำไม่ได้แล้ว เกือบ5แล้วมั้งเกือบ5แล้วแหละ รูปได้คุณแม่เหรอ นี่นะครับ ใช้ชื่อแม่หนูสวย อาจารย์อ้อยชนชิมร้านแม่สวย อร่อยมากเลย โอ้ย อุ้ยเท่จังเลยฮะเท่นะเดี๋ยวเป็นอย่างนี้หมดแล้ว ไปลองมาแล้วนะฮะ คนดูไม่ใส่แว่น แต่คุณต้องใส่แว่น หรือใส่แว่นกันทั้งคู่เลย คู่อ่ะ50แล้วพี่51ปีเนี้ย เหรอ ก็มองไม่ ก็ ค่อย ยังน้อยกว่าผมนะ จะไปหั่นในโดนเล็บไปไหมเนี่ย ผม โอ้โหนะครับ 59แล้ว หมดทุกจาน ยังนุ่ม อร่อยมากเลย อร่อยมากเลย หมดทุกจานนะฮะ ผมไปทานเหล้าไปสูบบุหรี่ไม่เที่ยวผู้หญิง ไม่เล่นการพนัน โอ้ยดีเนาะ ไม่ชอบ มันนุ่มหัวจะเอาย่างสวยนานๆที ไม่ไอ้หวยนี่ต้องซื้อเพราะว่ามันยังไงอ่ะ มันไม่ได้มานานแล้วเนี่ย มันถูกทุกงวดอ่ะ เบื่อ ซื้อมาผมซื้อทุกงวดไปผมได้ครับ